ที่บ้านเราตอนนี้อยากจะกินแพนเค้กนี่ไม่ได้ทำเมื่อกี้น้องทำแล้วเมื่อกี้เรียบร้อยเมลินกินน้องน้อยได้เมลินดูน้องด้วยนะดูแลน้องด้วยนะแม่ปิ้นไม่ได้เมลินสวัสดีครับสวัสดีค่ะแม่ทุกคนนะคะวันนี้เรากลับมาอีกรอบนะคะกับการทำอาหารแบบคลีนคือการกินดีมีซิกแพคค่ะกินดีมีซิกแพคนะวันนี้เราก็จะมาทำอาหารแบบคลีนโดยที่บ้านเราตอนนี้อยากจะกินแพนเค้กแต่ปกติแล้วแพนเค้กก็จะมาแบบสำเร็จรูปใช่ป่ะที่เป็นผงมาหรือว่าเป็นแป้งที่ทำมาอาจจะมีน้ำตาลมีอะไรแล้วก็แป้งอะไรที่ใส่เข้าไปเราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรบ้างในแพนเค้กเราเลยจะมาทำแพนเค้กกินกันเองนะคะเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะอุปกรณ์ในวันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยค่ะที่เราจะไม่ใช้แป้งนะคะเราใช้ข้าวโอ๊ตถูกต้องรู้ได้ไงใช้อะไรนะข้าวโอ๊ตแล้ววันนี้เราก็จะเอาข้าวโอ๊ตนะคะที่เป็นข้าวโอ๊ตบดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะใช้อีกก็คือตัวเดิมเลยค่ะโยเกิร์ตแบบรสธรรมชาตินะคะไม่หวานค่ะที่เหลือก็คือมีไข่2ฟองแอปเปิ้ล2อันซินนามอนวานิลลาเอ็กซ์แทรคแล้วก็ผงฟูค่ะหรือเบกกิ้งพาวเดอร์เรามาเริ่มทำโดยการเตรียมแอปเปิ้ลกันก่อนเฮียเดี๋ยวแม่ทำให้1อันแล้วเดี๋ยวเฮียทำอีก1อันนะใช้ประมาณกลางๆนะคะในการปอกเปลือกออกให้หมดก่อนไม่ได้ทำนี้ถ้าไม่ได้ถือมันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะไปผสมกับแป้งแพนเค้กปกติทำอาหารไม่เกิน10นาทีถึง15นาทีเพราะลูกเราเยอะใช่ไหมคะแต่พอดีเรามีลูกมาช่วยทำด้วยมันก็จะแบบนานนิดนึงมาเสร็จแล้วใช่ไหมนี่ไม่ได้ทำเมื่อกี้น้องทำแล้วเมื่อกี้เรียบร้อยเมลินกินเฮียล้างมือยังเนี่ยเฮียไปล้างมือยังเอาวะแฮนเอามาฮันอันนี้คือภาษาอะไรก็ไม่รู้ภาษาเยอรมันเอาวะแฮนเอามาฮันก็ได้ดูเจอแกนแฮนมาบดชิแปลว่าไปล้างมือกันก่อนแอปเปิลเนี่ยปอกไปแป๊บเดียวมันก็จะเริ่มสีมีความแบบสีดำเลยใช่ไหมคะแล้วก็จะรักษาสีแอปเปิลโดยการที่โรยเกลือนิดนึงนะคะเกลือทะเลนิดนึงที่เหลือเดี๋ยวมิลานผสมแป้งอร่อยใช่ไหมเดี๋ยวให้กินนะคะโอเคอุปกรณ์นะคะเดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งแพนเค้กกันใช้ไข่2ฟองค่ะเอามิลินจะทำขี้มูกไม่ใช่ขี้มูกไข่ขี้มูกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว2ฟองแล้วก็สิ่งที่เราจะใช้นะคะก็เฮลตี้มากเลยเราจะใช้ตัวโยเกิร์ตธรรมชาติทั้งหมด1ถ้วยนะคะมิลานคนโยเกิร์ตไปแล้วมิลินเทให้หน่อยให้เฮียหน่อยเราก็อยากเป็นคนทำเฮียเป็นคนครับอันนี้เป็นแบ่งหน้าที่กันนะคนงานแต่ละคนทำงานไม่เหมือนกันโอ้มองคนไม่ค่อยเห็นนะหัวเมลินสูงเนี่ยโอ้หัวบ้างเมลินถือนี่คนเรียบร้อยแล้วเนื้อก็จะได้ประมาณนี้นะคะไข่กับโยเกิร์ตวันนี้ข้าวโอ๊ตใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเฮียใส่ผงฟูให้แม่1ช้อน1ช้อนค่ะเมาอะไรลูกเมลินจะทำเองเหรอคนโอเคคนให้เฮียแป้งสวยงามแล้วได้มันเป็นวานิลลาเอ็กซ์แทรคกลิ่นวานิลลา
ลาสิไม่ชอบใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยก็จะใส่ผงซินนามอนไปนิดนึงนะคะ ก็ถ้าตวงก็จะได้ประมาณ1 ช้อนชาประมาณนั้น เพราะว่าอะไรก็ตามที่ใส่กับแอปเปิลแล้วมีซินนามอนก็จะหอมอร่อยมาเมลินคนเลย อย่าอะไรล่ะเมลินคนสิตอนนี้เรียนรู้คำว่ายาเนื้อประมาณนี้นะคะแอปเปิลใส่จุ่ม ตุ่มตาม เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปทอดกันนะคะเย้แป้งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันแพนเค้กวันนี้อาหารเช้าของเราเฮลตี้สุดๆโอเคค่ะต่อไปเราก็จะมาทอดกันดูนะคะว่าแพนเค้กเราจะเป็นยังไงเราใช้เนยนิดหน่อยร้อนวันนี้เป็นแบบเมนูไม่ใช้โอเว่นนะเมลินโอเคทอดอันแรกก่อนนะเมลินรอ patient เราจะใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะแล้วก็ค่อยๆให้มันสุกไปน้อยมาไหมน้องน้อยเขาวางไว้น้องน้อยได้ไม่ได้ดูน้องด้วยนะดูแลน้องด้วยนะแม่ปิ้นไม่ได้อ่ะ cannot flip too many kids โอเคไหมน่าจะได้แล้วได้ยังเมลินได้แล้วเมลินเนื้อในนะคะก็จะประมาณนี้มาเดี๋ยวลองชิมดูออกไหมดูนะอร่อยไหมได้เนื้อประมาณนี้แล้วก็อร่อยไหมเมลินเอาอีกไหมเด็กคนนี้ถ้าไม่อร่อยไม่เอานะร้อนนิดนึงโอเคปะยัมมี่วันนี้ก็แพนเค้กสำเร็จไปนะคะเยี่ยมมากเลยเจอกันใหม่นะคะกินดีมีซิกแพคไปกับเมลินแล้วก็มิรานแล้วก็มารีนแล้วก็แม่พิมพ์นะคะบ๊ายบายอย่าลืมอะไรนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะและSubscribeด้วยบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเราจะมาแชร์เมนูต่อนะคะบ๊ายบายค่ะตอนนี้นะคะก็เหลือแป้งแพนเค้กไม่รู้จะไปทำไงต่อก็เลยเอามาทำเป็นขนมปังต่อวิธีทำก็ง่ายๆนะคะเติมแป้งเข้าไปอีกประมาณครึ่งถ้วยนะคะให้มันแบบเหนียวนิดนึงไม่ใช่แบบเละๆนะคะแล้วก็ใส่ถั่วที่ชอบเข้าไปนะคะแล้วก็คนมันแล้วก็เข้าไปในบล็อกขนมปังอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอบเป็นเค้กขนมปังกันอบอยู่ที่180องศานะคะเป็นเวลา25 นาทีลองชิมดูนะ So I'm gonna try the oatmeal clean pancake for the first time. Delicious. Really good. Yeah? Can you tell it's like Very light. Can you tell it's clean? Feels very light. Bye bye. ขอกดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะครับ